วัสดีครับเก่งกติกานะครับผมขับรถไดฮัตสุมิรารถไดฮัตสุมิราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่มีขนาดเล็กนะฮะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่ารถยนต์แบบเคคานะครับซึ่งรถไซส์เนี้ยด้วยความที่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีพื้นที่จำกัดเพราะฉะนั้นรถที่เขาใช้เนี่ยรัฐบาลเขาก็เลยสนับสนุนผลักดันให้เกิดการขับรถหรือผลิตรถยนต์คันเล็กๆออกมานะครับเพื่อประหยัดพื้นที่ประหยัดพลังงานอะไรต่างๆนะครับคราวนี้สำหรับไดฮัตสุมิราที่ผมเลือกมาใช้งานนะครับก็ต้องบอกว่าเกิดความประทับใจจากครั้งแรกๆเนี่ยตอนสมัยเรียนม.ปลายนะครับตอนนั้นเนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยบางคนที่มีฐานะหน่อยเนี่ยเขาก็จะขับรถมาโรงเรียนกันนะครับซึ่งผมก็เห็นรถบางคันที่เพื่อนๆขับมาก็คือเป็นรถยนต์ไดฮัตสุมิราเนี่ยรุ่นนี้คือรุ่นที่อยู่ในช่วงสมัยยุคที่ผมกำลังเรียนม.ปลายตอนนั้นบ้านเราก็ไม่ได้มีรถยนต์หรืออะไรนะครับจนวันนี้เราอยากจะหารถสักคันนะครับคันเล็กๆที่เราอยากจะขับใช้งานในเมืองเนี่ยเราก็เลยนึกไปถึงรถยนต์สมัยที่เราเคยได้เห็นในสมัยที่เรายังเรียนหนังสืออยู่นะครับสำหรับไดฮัตสุมิรานะครับคันที่ผมเลือกเนี่ยต้องบอกว่าตอนที่เราเลือกรถยนต์คันนี้มาเนี่ยเรียกว่าประสบการณ์อย่างน้อยมากๆในการทำความรู้จักเกี่ยวกับไดฮัตสุมิรานะครับตอนนั้นเนี่ยที่ไปซื้อมาก็พากันไปซื้อนะผมกับแฟนเนี่ยพากันไปเลือกเราก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครั้งนั้นเนี่ยก็ดูรถเรียกว่าดูรถยังไม่เป็นแล้วกันได้รถมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์คันที่โอ้โหมีสภาพเรียกว่าแทบต้องรื้อทำใหม่หมดนะฮะเครื่องยนต์ตอนนั้นก็เขาใช้คำว่าน้ำดันนะฮะจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าน้ำดันมันคืออะไรนะเห็นคนขายบอกว่าแต่พี่ต้องเติมน้ำในหม้อน้ำเนี่ยทุกวันนะเราก็ไม่รู้หรอกก็นึกว่ามันเป็นแบบนี้ คือว่ารถเก่านึกว่ามันเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เราได้รถยนต์คันนี้มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยพอเอาเข้าไปให้อู่ดูครับอู่เขาบอกว่าโอ้โหนี่มันค่อนข้างแบบเยินนะเพราะว่าตอนนั้นเราเอามาลองใช้งานก่อนนะครับเบรกก็เรียกว่าเบรกไม่ค่อยดีนะครับการเร่งเครื่องยนต์ต่างๆนะครับก็ค่อนข้างจะเร่งไม่ขึ้นดีกว่าเรียกว่าเร่งไม่ค่อยขึ้นแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าอาการเร่งไม่ขึ้นเหล่านั้นเนี่ยมันคือเป็นเพราะว่าคันนี้มันเป็นรถยนต์ขนาด600ซีซีหรือเปล่านะครับแล้วก็อาการที่เราต้องเติมน้ำในหม้อน้ำทุกๆวันเราก็นึกว่ามันเป็นปกติของรถเก่านะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เจอในตอนแรกเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นประสบการณ์ก้อนใหญ่ที่ก่อนที่เราจะเริ่มทำรถยนต์คันนี้นะครับซึ่งเรียกได้ว่ามันก็เป็นโปรเจกต์ที่เราจะมารื้อฟื้นหรือว่าเราจะมารีสโตร์รถยนต์เก่าๆคันหนึ่งนะจากยุค 90 เนี่ยให้มาเป็นรถที่พร้อมใช้ในชีวิตประจำวันของเราสำหรับไดฮัตสุมิราคันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นไดฮัตสุมิราในรุ่นที่ผลิตในประเทศไทยเขามีชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการว่าไดฮัตสุมิรามินท์นะครับเป็นรุ่นที่มีช่วงยาวกว่าไดฮัตสุมิราคันอื่นๆนะครับมันก็จะยาวออกมาเป็นช่วงท้ายเนี่ยเขาก็จะมีความยืดความยาวกว่าปกตินิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นรถคันนี้มีอายุการใช้งานสักประมาณ 27-28 ปีแล้วแปลว่าอะไหล่ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยเหลือละในประเทศเรานะก็คงต้องรื้อมาจากรถคันเก่าๆหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สิ่งที่เขามักจะทำกันเนี่ยก็คือเราไปหาอะไหล่จากไดฮัตสุมิรารุ่นอื่นๆจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเอามาประกอบร่างเอามาใช้งานในรถยนต์คันหนึ่งที่เวลาเขาจะรีสโตร์ไดฮัตสุมิรากันนะครับสำหรับไดฮัตสุมิราคันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเริ่มทำก็คือเราไปหาอู่ก่อนว่าเป็นอู่ไหนที่เราสามารถไว้ใจได้นะเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยผมก็จะเสิร์ชหาข้อมูลจาก YouTube เนี่ยแหละครับเพราะว่าคนพบว่ามีอู่รถยนต์มิราโดยเฉพาะเนี่ยอยู่หลายอู่นะฮะเราก็เลือกมา1อู่นะครับซึ่งอู่เนี้ยก็เป็นอู่ที่มีผู้แนะนำค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็พอไปใช้บริการก็เรียกว่าไม่ผิดหวังนะฮะเราสามารถฝากผีฝากไข้ไว้ได้เลยนะฮะรถคันนี้เราเริ่มต้นกันที่แรกๆเลยเนี่ยถ้าจะเอาจากเรื่องของด้านนอกความสวยงามก่อนนะครับสีเดิมของรถคันนี้จริงๆเขาก็ทำมาเป็นสีเทาเนี่ยแหละครับแต่ว่าต้นฉบับดั้งเดิมของในเล่มเลยเนี่ยเขาเป็นรถสีแดงเพราะฉะนั้นตอนที่เราเจอคือสีเทาที่เขาทำมาเนี่ยยังไม่ค่อยเรียบร้อยเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำสีใหม่ตอนแรกเนี่ยเราก็พยายามจะทำสีอื่นนะฮะก็คือเป็นสีที่คล้ายๆกับ Subaru XV นะที่มันจะออกจะเป็นสีพิเศษที่มันออกเขาเรียกว่าสีแซนหรืออะไรสักอย่างออกน้ำตาลเทาๆนิดนึงนะฮะแต่ทำไปทำมาไงมันออกมาเป็นสีเทานี้ก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่ารถสีเทาเราก็เลยคิดว่า
ทำรถออกมาเนี่ยพอมันเป็นสีเทาเนี้ยไหนๆมันก็ออกมาเราก็เลยเอาตามนี้ละกันมันเป็นสีเทาแบบนี้แล้วเราก็เตรียมปั้นต่อไปนะครับสิ่งที่เราเจออยู่ก็คือว่าไล่ไปตั้งแต่ด้านนอกของรถนะกันชนหน้ากันชนหลังตอนนั้นเนี่ยกันชนหน้าที่ได้มาคือแบบเบี้ยวบูดเราก็ต้องไปตามหากันชนมานะครับตรงนี้ก็ได้กันชนที่เป็นกันชนหน้าที่เป็นตัวหน้าสั้นนะครับสำหรับ Daihatsu Mira ก็เอามาเตรียมไว้นะครับแล้วก็กันชนท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นกันชนที่ทรงกันชนเดิมนะทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยเป็นกันชนทรงเดิมเราก็ไปไล่ตามหาอันที่มันสภาพดีๆหน่อยนะครับเอามาประกอบกลับมาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นรถ Daihatsu Mira คันนี้เป็นรถที่มีทรงหน้าตาคล้ายๆของเดิมๆในตอนสมัยที่เขาออกมานะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นภายนอกอีกนะครับที่เหลืออยู่เราก็ไล่เก็บมาเรื่อยๆตั้งแต่ไฟหน้านะครับไฟหน้าตอนนี้ไฟหน้าของเราทั้งสองข้างเนี่ยก็คือเป็นไฟหน้าที่เป็นสีชานะครับก็มาจากรุ่นDaihatsu Mira ที่เป็นรุ่น L70 นะครับซึ่ง L70 รุ่นนั้นนะก็จะตามล่ากันหาพวกไฟที่เป็นสีชาเนี่ยกันค่อนข้างยากนิดหนึ่งเราก็ใช้เวลาในการหาตรงเนี้ยไฟหน้าคู่เนี่ยได้มาหลังจากที่รถเสร็จไปแล้วนะฮะเราก็ใช้ไฟเดิมไปก่อนจนพอเราได้ของเราก็เติมกลับเข้ามานะครับไฟท้ายก็เอาของ L70 มาเหมือนกันนะครับเป็นไฟท้ายสีชาเหมือนกันเราก็ทยอยเก็บเครื่องยนต์นะครับก็คือเรียกได้ว่าห้องเครื่องเนี่ยของในห้องเครื่องแทบจะทำใหม่ทั้งหมดนะครับก็คือเครื่องยนต์เดิมที่เขามีมากับรถยนต์เนี่ยนะครับเรียกว่ารื้อออกหมดแล้วเราก็เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เครื่องยนต์ที่ผมเลือกที่จะเปลี่ยนเข้ามาเนี่ยก็คือเครื่องยนต์660 cc ที่มีเทอร์โบมาในตัว JB DET นะครับเป็นรุ่นเครื่องของ Daihatsu Mira นะครับอยู่ในรถยนต์ Mira รุ่นใหม่ๆหน่อยเครื่องยนต์เนี้ยแปลว่าพอเราพยายามจะเอามาลงอยู่ใน Daihatsu Mira Mint คันนี้ปรากฏว่ามันมาแค่เครื่องไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเฟรมมีเขาเรียกว่าเปลี่ยนยกแพรกันมาเลยนะครับก็คือเปลี่ยนกันทั้งแผงเรื่องเครื่องยนต์ก็ต้องเปลี่ยนช่วงที่แบบติดมากับเขาด้วยเป็นแผงแพรต่างๆที่ต้องใช้เนี่ยก็ต้องย้ายกันกลับเข้ามาใส่ด้วยแปลว่าทั้งเครื่องทั้งแพรทำใหม่หมดนะครับรวมไปถึงพวกหม้อน้ำเรื่องแอร์เรื่องระบบกรองอากาศเรียกได้ว่าข้างหน้าเนี่ยในห้องเครื่องยนต์เนี่ยทำใหม่ทั้งหมดสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับช่วงล่างเนี่ยก็มีการปรับปรุงหลายจุดนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยรถยนต์คันนี้ดั้งเดิมเนี่ยเขาเป็นช่วงล่างเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาเป็นระบบโชคใช่ไหมครับโชคสตรัทอะไรต่างๆจะด้านหลังเนี่ยเขาเป็นระบบแหนบนะฮะคราวนี้เป็นรถยนต์ที่ตอนนั้นทำมาที่โรงงานเขาผลิตออกมาก็เป็นรถยนต์ราคาที่มันไม่แพงเพราะฉะนั้นระบบมันก็จะยังเป็นระบบแบบเก่าสิ่งที่เราทำและปรับปรุงก็คือว่า1คือผมเปลี่ยนโชคทั้งหมด4ต้นเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยเป็นโชคที่เป็นเทอินจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นของที่ได้มาเป็นมือ2ไซส์เล็กๆหน่อยแล้วก็มาดัดแปลงนิดหน่อยเพื่อให้มันเข้ากับรถยนต์คันนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงล่างข้างหน้าเนี่ยก็เป็นโชคเทอินมีสปริงชุดของเขามาช่วงล่างด้านหลังเนี่ยก็เป็นโชคเทอินนะครับบวกกับแหนบของเดิมของรถถ้าถามว่าอะไรเดิมในช่วงล่างก็คือแหนบกับเบรกหลังที่เป็นดรัมเบรกชุดเดียวนะส่วนเบรกหน้าเนี่ยจากที่เราเคยบอกว่ามีอาการที่แบบขับแล้วมันไม่ค่อยดูรู้สึกเบรกไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็เปลี่ยนเป็นเบรกในรุ่นของ Daihatsu Mira รุ่นที่เขาใหม่ขึ้นนะครับก็จานเบรกก็จะใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกที่เป็นผ้าเบรกระดับแข่งขันมันก็เลยจะทำให้การเบรกเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมครับแล้วก็มั่นใจกว่าเดิมสำหรับส่วนล้อและยางนะครับล้อเนี่ยเป็น13นิ้ว TE 37นะครับของ Ray ซึ่งก็เป็นล้อแท้นะครับทั้ง4ล้อแล้วก็ซื้อดุมล้อที่เป็นวินเทจมาใส่เข้าไปด้วยคราวนี้ต้องบอกว่าล้อเนี่ยก็ต้องไปไล่ล่ามาเหมือนกันกว่าจะได้ล้อมาก็ขับได้รถมาจนซ่อมบำรุงเสร็จไปแล้วขับไปแล้ว6-7-8 เดือนเพิ่งจะหาล้อที่มันพอดีกันได้นะครับด้วยความที่ล้อเนี่ยเราต้องเลือกล้อให้มันมีออฟเซ็ตที่พอดีกับรถที่เรามีถูกไหมครับเพราะเวลาเราใส่แล้วล้อชุดนี้มันก็จะไม่ล้นออกมามันจะพอดีสำหรับยางนะครับก็เลือกเป็นยางโยโกฮาม่ารุ่น Neova นะครับ AD07 รุ่นนี้ต้องบอกว่าขนาดไซส์13นิ้วเหมือนน่าจะไม่มีขายในประเทศไทยเราก็เลยต้องไปติดต่อพี่คนหนึ่งที่เขาเล่นรถยนต์ Daihatsu Mira นะเป็นนักแข่งรถเนี่ยพี่เขาก็มีสะสมยางต่างๆเหล่านี้ไว้นะก็เป็นยางใหม่นะครับอิมพอร์ตเข้ามาจากญี่ปุ่นเราก็เลยไปหามาแล้วก็เลือกมาเอามาใช้กับรถยนต์ Mira คันนี้เหมือนกันการใช้งานชีวิตประจำวันตอนนี้ถือว่า
เรียกได้ว่าโอเคทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าเราแค่ไม่กล้าใช้มันหนักหน่วงมากแต่จริงๆถามว่าใช้ทุกวันนี้เข้าไปใช้งานในกรุงเทพนะฮะรถติดอะไรเงี้ยความร้อนก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ยอมรับได้นะเรายังไม่เคยเจอโอเวอร์ฮีทหลังจากที่เราทำรถคันนี้มานะครับแอร์ปรับปรุงใหม่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นแอร์เย็นปกตินะครับเรียกได้ว่าคนขับคนนั่งในห้องโดยสารเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนปกติได้ค่อนข้างเหมือนรถใหม่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ใหม่มากด้วยความที่รถมันเกือบ30 ปีมันอาจจะมีเสียงภายนอกเล็ดลอดเข้ามาได้นะครับก็เป็นไปตามสภาพของอายุรถแต่ถือว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างใช้งานได้ดีใครที่อยากจะรีสโตร์หรือว่าปั้นรถยนต์ปี 90 เนี่ยผมจริงๆคิดว่ามีคำแนะนำบางอย่างจากที่ผมได้ลองทำรถคันนี้มานะอาจจะต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่มีน้อยนิดนะครับแต่ว่าอาจจะพอจะแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันได้บ้างนะครับก็คืออันดับแรกเนี่ยก็คือเรื่องรถยนต์ผมคิดว่าเราเลือกรถยนต์ที่เราชอบพอเราเจอรถยนต์ที่เราชอบแล้วเนี่ยก็ศึกษาเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะครับว่ารุ่นเนี้ยต้องมีการบำรุงรักษายังไงบ้างเพราะจริงๆถ้ารถเก่ายุค 90 เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะมีสัก30 ปีนะครับ30 ปีเนี่ยค่อนข้างเก่ามากๆแล้วล่ะต้องเอามาบำรุงรักษาหนักหน่วงอันดับแรกเนี่ยต้องหาอู่ให้เจอครับว่าอู่รถยนต์เฉพาะทางของรถยนต์รุ่นนั้นเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกันบ้างนะลองศึกษาจากในอินเทอร์เน็ตผมว่าก็เห็นได้เยอะว่าโอเคอู่ไหนมีการตอบรับที่ดีอู่ไหนที่ดูน่าหลีกเลี่ยงอะไรเงี้ยครับผมว่าหาให้เจอก่อนว่าเป็นยังไงอู่ที่ท่านเลือกอาจจะแบบมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าหน่อยแต่ถ้าเขามีความรับผิดชอบที่สูงมีการให้คำแนะนำที่ดีได้จริงๆนะผมคิดว่าสิ่งนี้คือค่าวิชาที่เราจำเป็นที่จะต้องแลกนะฮะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูให้มันเหมาะสมว่าอันไหนที่เหมาะสมกับสิ่งที่เราอยากจะตั้งใจทำการหาอู่ที่ดีให้เจอเนี่ยผมคิดว่าจะทำให้เราขับรถได้สนุกขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นเรื่องความสวยงามนะผมคิดว่าความสวยงามเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลนะครับก็คือแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเราสามารถเลือกใช้อู่สีที่เราชอบค่อนข้างดีสิ่งที่อยากจะให้คิดเพิ่มเติมนิดนึงคือในรถยนต์รุ่นนั้นๆที่คุณเลือกเนี่ยอาจจะเป็นลองหาดูอีกนิดนึงว่าอู่สีไหนที่เชี่ยวชาญในการรื้อประกอบรถยนต์คันนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสามารถแบบได้รถที่ค่อนข้างเนี๊ยบค่อนข้างมีการจัดทรงที่ดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยการรื้อประกอบไม่ค่อยเสียหายนะผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าจะเอาไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจอู่สำหรับรถยนต์มิล่าเอาจริงต้องบอกว่าผมก็ใช้อยู่อู่เดียวนะครับอยู่แถวถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับก็เรียกได้ว่าเข้ามาตั้งแต่เอารถมาเนี่ยก็ไปปรึกษากับที่อู่นี้เลยนะครับเอาตั้งแต่ซ่อมให้พอใช้งานได้ไปก่อนจนถึงเปลี่ยนเครื่องรวมไปถึงการดูแลรักษารวมไปถึงการปรับแต่งเพิ่ม performance ไปจนกระทั่งเปลี่ยนเทอร์โบจูนกล่องอะไรเงี้ยผมจบอยู่ที่อู่นี้อู่เดียวใช้อู่นี้ไม่ค่อยต้องกังวลเพราะว่าให้คำปรึกษาที่ดีแล้วก็ช่างมีฝีมือมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะสามารถหาอะไหล่ให้เราได้ผมไม่ต้องไปหาตามหาอะไหล่ตามเซียงกงด้วยตัวเองนะก็บอกอู่ว่าเอาอันนี้อันโน้นเขาจัดมาให้ได้หมดนะครับก็เป็นอู่ที่ครบวงจร1ที่ครับวันนี้บางแสนกับรถไดฮัตสุมิล่าจิ๋วๆของเราสะเทินน้ำสะเทินบกสุดถนนเมืองไทยเนี่ยน้องไม่ปาณีกับรถเก่าเลยนะสะเทือนทุกอนูแต่น้องก็ไปถึงนะเป็นทริปที่น้องพาไปไกลสุดแล้วมั้ยที่บางแสนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้น้องก็ไม่ได้ไปไกลขนาดนี้นะใช่รอบนี้น้องทำลายสถิติเดิมแต่จริงๆรอบนี้ถือว่าวันนี้อากาศร้อนนะแต่ว่าแอร์เย็นถือว่าแอร์เย็นตลอดทางไม่มีงอแงใช่ไหมแอร์เย็นทั้งคันนั่งหน้านั่งหลังก็เย็นทั่วถึงดีกว่าที่คิดถ้าอย่างนั้นวันนี้เราน่าจะพอกันแค่นี้นะครับขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเก่งขึ้นทุกวันในรายการ Small Drive นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย